สวยมากเลยค่ะมีเทรนนิ่งมีมวยด้วยนะคะ mnptraining.net นะคะ ร้านค้าบางส่วนเริ่มเปิดแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันค่ะน่าจะแบบว่าให้คนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ดูวิวของไบรตันนะคะศาลานี้สวยมากเลยค่ะนี่ก็เป็นกระท่อมริมชายทะเลนะคะหรือว่าเขาก็จะเรียกว่าบีชฮัทนะคะบีชฮัทตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งทางไม่ใช่เนาะผ่านมาประมาณ11 กิโลแล้วนะคะตัวเริ่มหมดแรงแล้วค่ะนะขอเติมพลังงานหน่อยนะคะตัวนี้ก็เป็น energy gel นะคะส่วนมากตัวเองก็จะเติม energy ประมาณทุกๆ10 กิโลเมตรนะคะโอเคเสร็จแล้วเราก็ลุยกันต่อค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวกลับตรงนี้เลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสุดทางของทะเลที่ถนนที่ติดชายหาดเนาะ2 กิโลเมตรสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน
กันเลยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 15 กิโลเมตรดูบรรยากาศทะเลที่นี่นะคะมีซีเกิลด้วยค่ะวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาวิ่งที่ไบรตันค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่คอยติดตามคลิปนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะก็จะมีความสุขแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของทะเลที่นี่นะคะแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้จบไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ